สวัสดีค่ะคลิปนี้จะสอนทำดอกไม้ค่ะติดค้างจากคลิปวันก่อนที่สอนทำกระเป๋าไปนะคะแต่ว่ายังไม่ได้สอนทำดอกไม้ใช้เม็ด6มิลกับ2มิลทำค่ะดอกตัวนี้เป็น2ชั้นค่ะข้างในชั้นหนึ่งข้างนอกชั้นหนึ่งแบบนี้นะคะอีกแบบหนึ่งก็คือดอกไม้เล็กๆอันนี้ค่ะใช้เม็ด6มิลกับ10มิลทำค่ะอันนี้ทำง่ายค่ะเอ็นใช้เบอร์25นะคะความยาว7-80เซนเราดึงเอ็นมา1เส้นนะคะแล้วก็ร้อยเม็ดเล็กเข้าไป6เม็ดนะคะสวนเม็ดบนสุดลงมาเพื่อให้เกิดเป็นวงกลม6เม็ดแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่เม็ดทางซ้ายค่ะใส่ใหญ่เล็กใหญ่เล็กสลับกันนะคะแล้วก็สวนเม็ดบนสุดลงมาค่ะใส่เม็ดทางซ้ายเมื่อสวนลงมาฝั่งขวาเราจะต้องสอดเอ็นข้ามไป1เม็ดค่ะข้ามเม็ดเล็กสีขาวตรงนี้ไปค่ะแล้วก็ใส่เม็ดทางซ้ายเหมือนเดิมใส่เล็กใหญ่เล็กใหญ่นะคะเมื่อสวนลงมาฝั่งขวาจะสอดเอ็น1เม็ดทุกครั้งใส่เม็ดทางซ้ายใส่กี่เม็ดใส่ให้ตรงตามวิดีโอค่ะเมื่อสวนลงมาฝั่งขวาจะสอดเอ็น1เม็ดทุกครั้งค่ะพอถึงตรงนี้นะคะฝั่งขวาเราจะสอดเอ็นข้ามไป2เม็ดค่ะคือข้ามเม็ดสีขาวแล้วก็สีแดงขึ้นไปนะคะแล้วก็ใส่เม็ดทั้งซ้ายทั้งขวานะคะใส่กี่เม็ดใส่ให้ตรงตามวิดีโอค่ะส่วนเม็ดสีแดงลงมาค่ะใส่เล็กใหญ่เล็กใหญ่นะคะร้อยข้ามไป4เม็ดตามจุดสีเขียวที่จุดไว้ค่ะแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะใส่เม็ดเล็กใหญ่เล็กใหญ่แล้วก็เล็กแล้วก็ร้อยข้ามไป4เม็ดตามจุดสีเขียวที่จุดไว้ค่ะเราจะทำแบบนี้ไปรอบๆนะคะวิธีทำเหมือนกันหมดเลยค่ะใส่เม็ดให้ตรงแล้วก็ร้อยข้ามไป4เม็ดค่ะแล้วก็ทำอีก2ครั้งนะคะใส่เม็ดให้ตรงตามวิดีโอร้อยข้ามไป4เม็ดค่ะต่อไปเราจะใส่เม็ดเล็กนะคะเม็ดเล็ก7เม็ดนะคะแล้วก็ร้อยไปที่เม็ดสีขาวที่วงกลมสีเขียวไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่อีก7เม็ดเหมือนเดิมค่ะร้อยข้ามไปตามเม็ดเล็กๆสีขาว4เม็ดที่เราจุดสีเขียวไว้ค่ะแล้วก็ใส่7เม็ดร้อยไปที่เม็ดสีขาว
วิธีทำเหมือนกันเลยค่ะทำซ้ำๆแบบนี้ไปจนรอบๆนะคะ ทำเหมือนเดิมแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบวงค่ะ มาถึงตรงนี้เอ็นสองข้างจะมาเจอกันใช่ไหมคะ เราก็จับมัดแน่นๆค่ะ ต่อไปเราก็ร้อยเก็บเอ็นทั้งสองเส้นให้เรียบร้อยค่ะ เราจะไปทำชั้นในนะคะ เราก็ดึงเอ็นเส้นใหม่มาค่ะ ร้อยไปตามเม็ดที่จุดสีเขียวไว้ค่ะ3เม็ดค่ะแดงขาวแดง แล้วก็ใส่เม็ดเล็กใหญ่เล็กนะคะ ใส่ทางซ้าย ขวามือนะคะดึงเอ็นมา1เส้นร้อยข้ามสีแดงขาวแดงตามจุดสีเขียวที่จุดไว้ค่ะร้อยข้ามขึ้นไป3เม็ดนะคะทีนี้ใช้เอ็นฝั่งซ้ายนะคะใส่เล็กใหญ่เล็กค่ะแล้วก็ใช้เอ็นฝั่งซ้ายนะคะร้อยข้ามแดงขาวแดงที่ทำเครื่องหมายจุดสีเขียวไว้ค่ะข้ามแดงมาข้ามขาวมาค่ะแล้วก็ข้ามแดงอีกเม็ดขึ้นมาค่ะแล้วก็ใส่เม็ดทางซ้ายนะคะฝั่งซ้ายใส่เม็ดเล็กใหญ่เล็กแล้วก็ฝั่งซ้ายสอดข้ามแดงขาวแดงฝั่งที่ใส่เม็ดค่ะสอดข้ามแดงขาวแดงเล็กใหญ่เล็กแล้วก็ใช้เส้นที่ใส่เม็ดค่ะร้อยข้ามมา4เม็ดนะคะตรงนี้เพราะเราจะจบแล้วเราจะทำรอบวงแล้วนะคะร้อยข้ามขึ้นมา4เม็ดค่ะมีเม็ดสีขาวตรงนี้เม็ดหนึ่งค่ะต่อไปใส่เม็ดเล็ก6เม็ดนะคะสอดเอ็นข้ามไปที่เม็ดเล็กสีขาว2เม็ดนี่ค่ะที่มันอยู่หว่างกลางสีแดงตรงนี้นะคะเม็ดเล็กๆสีขาว2เม็ดนี้นะคะแล้วก็ใส่6เม็ดเหมือนเดิมร้อยข้ามเม็ดเล็กสีขาวไป2เม็ดค่ะ
เราใส่6เม็ดทุกครั้งนะคะทำแบบนี้ไปจนรอบวงค่ะเนี่ยค่ะเสร็จแล้วนะคะจะได้ดอกไม้2ชั้นแบบนี้ค่ะแล้วก็ร้อยเก็บเอ็นทั้ง2เส้นนะคะถ้าเราใช้เม็ดใหญ่ขึ้นดอกก็ใหญ่ตามนะคะต่อไปเราจะทำดอกเล็กๆสีชมพูอันนี้นะคะวิธีทำง่ายมากค่ะใช้เอ็น1เส้นไม่ต้องยาวมากนะคะสัก60เซนเราจะกดเม็ดสีเหลืองเข้าไปตรงกลางแล้วก็ร้อยไปที่เม็ดที่จุดสีเขียวค่ะเอ็น1เส้นร้อยขึ้นไปแล้วก็อีก1เส้นร้อยลงมาค่ะเนี่ยค่ะดอกไม้อีกแบบหนึ่งก็เสร็จแล้วนะคะแบบนี้ค่ะอยากทำสีอะไรก็ได้นะคะลูกปัดชนิดไหนก็ได้สามารถทำได้หมดค่ะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณที่ติดตามและสวัสดีค่ะ